สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่ในลุคที่พยายามที่จะใช้สีสันในส่วนที่เป็นวอร์มโทนให้ได้มากๆนะคะลองดูนะคะว่าคนที่เป็นคูลโทนแล้วก็อยากจะลองข้ามไปใช้สีของวอร์มโทนเนี่ยปกติแล้วเราทำยังไงได้บ้างแล้วก็วันนี้จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการลงคุชชั่นให้ก่อนแต่งหน้าด้วยบางคนก็ชอบบอกว่าบัดเราใช้อายไลเนอร์แบบเดิมตลอดเลยหรืออย่างตอนนี้ที่เห็นอยู่วันนี้ก็ยกหางอายไลเนอร์ให้แล้วนะคะลองดูว่าชอบไหมนะก็กำลังมาสก์หน้าอยู่นะคะอันนี้เป็นมาสก์ของลูลูลุนนะคะก็จริงๆก่อนหน้านี้เราเคยอธิบายไปเรื่องของการมาสก์หน้าก่อนแต่งหน้ามาสก์บางตัวเนี่ยอันนี้แนะนำเป็นทิปส์นะคะว่าไม่ใช่มาสก์ทุกตัวที่สามารถใช้ก่อนแต่งหน้าได้เพราะว่ามันจะมีมาสก์บางตัวที่เขาทิ้งการบำรุงตัวสารบำรุงพอมาเสร็จแล้วมันก็จะเคลือบหน้านิดนึงแล้วมันจะทำให้ตอนที่เราลงรองพื้นไปตอนที่เราลากแปรงรองพื้นเพื่อให้มันแนบผิวหน้าค่ะมันจะหลุดมาเป็นขุยๆซึ่งมาสก์ของลูลูลุนอันนี้ไม่เป็นนะคะก็อันนี้ก็มาสก์มาแล้วสักพักแต่ก็จะเห็นว่ามันแบบหลุดหมดแล้วเรื่องของแมสนะคะการทำงานของแมสบางตัวเนี่ยมันจะเหลือประเภทเหมือนเป็นคราบอยู่ด้านบนนะคะเหมือนเขาทำให้มันเคลือบพวกนี้ถ้าใช้ในเวลากลางคืนจะดีมากๆเพราะว่าการที่มันเคลือบเอาไว้เนี่ยมันจะทำให้แบบอะไรต่างๆมันจะยังอยู่ในผิวก็ลองสังเกตดูแมสพวกนี้จะเป็นแมสที่ตื่นมาตอนเช้าถ้าเราล้างหน้าออกเราก็จะเห็นว่ามันจะมีความลื่นมากๆกับแมสบางตัวที่พอแมสหน้าเสร็จแล้วมันก็จะซึมลงผิวแล้วก็ไม่ได้เหลืออะไรไว้บนผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างแมสตัวนี้ที่ใช้เนี่ยก็เข้าข่ายนั้นเหมือนกันเนี่ยก็เลยเอามาแนะนำให้ดูกันแบบว่าจริงๆเขาก็มีหลายสูตรแหละตัวที่ใช้วันนี้จะเป็น moisturizer balance ก็จะเป็น moisturizer บำรุงปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะความรู้สึกที่ได้ก็คือจะรู้สึกว่ามันสดชื่นตัวนี้ก็สำหรับเรานะถ้าสมมติว่าจะมาสก์หน้าให้ก่อนแต่งหน้าก็คิดว่าตัวนี้น่าจะโอเคพูดอีกครั้งจะพูดทุกคลิปเลยว่าผิวที่ได้ก่อนที่จะทารองพื้นต่างๆค่ะควรจะเป็นผิวที่รู้สึกว่ามีความเฟรชเหมือนเราอาบน้ำเสร็จในตอนเช้าถ้าจับผิวไปตอนนี้ค่ะผิวจะเย็นมากคือเวลาเราเช็คอุณหภูมินะคะว่าผิวเย็นหรือว่าอุณหภูมิเนี่ยเหมาะสำหรับการลงรองพื้นหรือยังเราจะใช้หลังมือค่ะเช็คสมมุติว่าเราเช็คหน้าเช็คข้างแก้มแล้วเช็คที่คอถ้าหากว่าอุณหภูมิเท่ากันปกติจะยังไม่แต่งหน้านะคะถ้าหากว่าต้องการเมคอัพที่ long lasting เราควรจะอาบน้ำเสร็จทาสกินแคร์อะไรต่างๆให้เสร็จภายในครึ่งชั่วโมงค่ะจะเป็นช่วงเวลาที่แบบผิวยังเปิดอยู่ซึ่งจริงๆแล้วเราว่าหลักการเรื่องนี้มันก็มาด้วยเรื่องของอุณหภูมิด้วยแหละถ้าหากว่าเรายังไม่ได้เริ่มแต่งหน้าแทนที่จะแบบปล่อยหน้าไปเปล่าๆแล้วก็โปะแมสไว้ก็ได้เพราะว่าระหว่างนั้นเราอาจจะแบบไปซักผ้าก่อนไปทำงานบ้านไปอะไรอย่างเงี้ยมาสก์หน้า1 ทีแล้วมันก็จะแบบคีปให้ผิวเรายังแบบเย็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนที่เอาออกก็จะมีความแบบฉ่ำกำลังดีมาสก์ตัวเนี้ยไม่ค่อยเหลือความลื่นขนาดนั้นส่วนตัวเป็นคนผิวค่อนข้างแห้งแต่รู้สึกว่า texture ที่ได้ทำให้เราสดชื่นบางคนอาจจะมีแบบสกินแคร์ทาต่อเพราะว่าอย่างเราเป็นคนที่แบบข้างแก้มจะมีความแบบยิบๆค่ะคือแห้งง่ายคือจริงๆส่วนไหนของหน้าที่มันจะแห้งได้ง่ายค่ะสังเกตเลยข้างแก้มจะไปก่อนเพราะว่ายิ่งมันอยู่ใกล้กับต่อมขนคืออยู่ใกล้กับขนอะไรอย่างเงี้ยมันจะแห้งได้ง่ายกว่าบริเวณกลางหน้าแต่อย่างบริเวณกลางหน้าตรงนี้ค่ะเราว่าเราได้ผิวที่พร้อมสำหรับลงรองพื้นแล้วตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าสกินแคร์ทั่วไปที่แค่จะทำให้ข้างๆแก้มเรามันมีความแบบชุ่มชื่นเคลือบๆอยู่ตอนที่เราแต่งหน้าวันนี้เราก็จะใช้เวลากันแบบเป็นชั่วโมงเราก็จะได้รู้เลยว่าตัวรองพื้นอะไรต่างๆมันจะสามารถอยู่กับผิวที่มีความชุ่มชื่นแบบพอดีได้นานกว่าอันนี้เป็นมอยส์เจอไรเซอร์ธรรมดาเลยนะคะเอาแค่พอทำอะไรต่างๆเสร็จรู้สึกว่ามันไม่แห้งเกินเหมือนเป็นผิวตรงแขนเราอย่างเงี้ยค่ะถ้าจับแล้วรู้สึกว่าเนี่ยมันฝืดติดนิ้วอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่พอหรือว่าถ้าจับแล้วแบบมันแจ๊ะก็มันก็เกินไปรองพื้นมันก็จะไม่ติดหน้าผิวที่ได้หลังจากการทาบำรุงจริงๆอะค่ะควรจะมีความเย็นแล้วก็มีความแบบจับไปแล้วมันวืดเนี่ยจับแล้วมันวืดแต่ว่ารู้สึกว่าในความวืดเนี่ยไม่มีอะไรติดมือมาเยอะก็คือโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะใส่คอนแทคเลนส์กันนะคะคุชชั่นที่ใช้วันนี้นะคะเป็นของ Coverlicious Vanilla Co นะคะคือตัว Coverlicious ของ Vanilla Co เนี่ยก็เป็นที่อื้ออึงอยู่แล้วว่าการปกปิดก็มาในระดับ maximum ตามที่แบรนด์เขาเคลมนะแต่ว่าตัวคุชชั่นเนี่ยปกติถ้าหลายคนติดตามจะเห็นว่าเราไม่ค่อยได้ใช้คุชชั่นแล้วก็แทบจะไม่พูดถึงเลยเพราะว่าหลักๆเราอยากจะปูให้ทุกคนเข้าใจเรื่องของพื้นฐานในการใช้รองพื้นกันก่อนเพราะฉะนั้น
พวกตัวรองพื้นเป็นขวดๆก็จะมีความจำเป็นอยู่ในลักษณะของคนที่แบบอยากจะทำงานให้มันละเอียดขึ้นเทคโนโลยีของคุชชั่นน่ะมันเกิดขึ้นมาเพื่อทำให้อะไรต่างๆมันง่ายขึ้นหรือว่าเหมาะกับคนที่ไม่มีเวลามาเรียน1 2 3 4แบบที่เราพยายามจะอธิบายไปทั้งหมดแต่ว่าตัวนี้ค่ะถ้าจะถามว่าประสิทธิภาพมันดีเท่ากับรองพื้นไหมส่วนผสมที่ใส่อยู่ค่ะก็มีความใกล้เคียงกันไม่รู้ว่าใกล้เคียงหรือเหมือนกันเลยนะแต่ว่าจริงๆแล้วเทคโนโลยีของคุชชั่นนะคะมันจะทำให้อะไรต่างๆมันง่ายขึ้นในลักษณะที่เราจะออกไปใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นพก1 ตลับแล้วมันก็ไม่ได้ไหลเลอะเทอะถ้าว่ากันตามตรงค่ะที่ปกติเราใช้ตัวรองพื้นแล้วก็ผสมตัวข้นๆกับตัวเหลวๆแล้วก็หาตรงกลางแล้วก็ลงให้มันแบบแก้ไขปัญหาบริเวณที่มันควรจะเป็นบริเวณกลางหน้าเนาะจมูกหน้าแก้มจะเป็นส่วนที่ค่อนข้างลื่นแล้วก็ตึงอย่างบริเวณหน้าแก้มกับจมูกกับเวลามันหลุดเนี่ยมันจะไปก่อนเลยถ้าหากว่าเราติดการใช้ Product 1 ชิ้นหรือเช่นรองพื้น1 อย่างลงทั่วหน้าบางทีมันเกาะตรงนี้แต่ข้างหน้าจะรู้สึกว่าตึงเกินไปเพราะส่วนนี้จะเป็นหน้าที่แห้งอย่างที่พูดไปแล้วหรือว่าถ้าเราใช้เพื่อให้ตรงนี้มันสบายก็จะเป็นรองพื้นที่มันมีมอยเจอไรเซอร์สูงนิดนึงตรงกลางหน้ามันก็จะไม่อยู่เพราะฉะนั้นวิธีการก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่ควรจะไปหาทำกันไว้มันก็จะเสริมประสิทธิภาพกับสิ่งที่เรามีอยู่เทคโนโลยีของคุชชั่นพวกนี้ค่ะมันจะก็คือเข้าเรื่องของความง่ายแหละมันจะทำให้ทุกอย่างมันแบบเสร็จเร็วขึ้นแต่ถามว่าประสิทธิภาพความติดทนการตอบโจทย์อะไรต่างๆมันจะได้เท่ากับการทำวิธีการด้วยไหมทีนี้เราจะลองแนะนำวิธีการในวันนี้ที่ปกติเราใช้กับรองพื้นเราก็จะใช้กับแปรงเพื่อรูดแล้วก็ใช้ฟองน้ำกดให้มันมีความแบบแน่นขึ้นใช่ไหมคะถ้าสมมติว่ามันเป็นคุชชั่นใช้ยังไงให้มันได้ประสิทธิภาพใกล้เคียงกันตัว Coverlicious เนี่ยก็จะให้การปกปิดสูงประมาณนึงอยู่แล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราจะใช้คุชชั่นเนี่ยเราจะพิจารณาคุชชั่นประเภทนี้ถ้าสมมุติว่าจะแนะนำให้ใครไปหาซื้อมาใช้โดยที่แบบคนนั้นอาจจะไม่ได้อยากจะใช้รองพื้นที่มันแบบยุ่งยากให้ลองหาซื้อคุชชั่นที่มันมีการปกปิดสูงนิดนึงถ้าเป็นพัฟสำหรับคุชชั่นประเภทแมตเลยนะเนื้อฟองน้ำค่ะมันจะมีความหนาได้นิดนึงเพราะว่าสมมุติปกติเราใช้พัฟฟองน้ำแบบนี้ใช่ไหมคะนี่คือฟองน้ำที่ใช้จริงๆอันใหญ่มากอันเนี้ยคือเนื่องจากความหนาตรงนี้ค่ะมันจะทำให้การแพ็คเนี่ยมันมีอากาศตรงนี้ค่ะจะทำให้สิ่งที่เราได้ในฟินิชชิ่งที่เราได้มันจะดูแมตต์มากขึ้นส่วนพัฟที่ให้มากับตัวคุชชั่นนะคะถ้ามันมีความบางแสดงว่าตัวนี้เขาไม่ได้ตั้งใจจะให้มันแมตต์แบบแมตต์เลยขนาดนั้นแต่ว่าตัวนี้เขาเคลมว่าไม่ติดแมสลองดูตัวฟองน้ำที่เขาให้มานะคะก็จะมีไซส์ประมาณอย่างนี้ปกติแล้วว่าถ้าเป็นรองพื้นหรือว่าคุชชั่นที่มีความแมตต์อะค่ะฟองน้ำที่ให้มาจะหนานิดนึงเพื่อทำให้ตอนที่เราแพ็คไปแล้วมันจะเกิดอากาศตัวอากาศจะเซตให้ทุกอย่างมันลอง lasting มากขึ้น finishing ที่ได้จะดูแมตต์ขึ้นกว่าเดิมที่เห็นใช้กันนะคะส่วนใหญ่จะเป็นการปั๊มแปะภาพในโฆษณามันก็จะรู้สึกว่าทำให้เราแบบ amazing กับเทคโนโลยีคุชชั่นกันมากๆคือการปั๊มแปะทุกอย่างมันหายไปก็จริงนะแต่ถ้าเทียบกับตัวที่เรา believe อยู่เนี่ยเรารู้สึกว่าการปั๊มแปะมันจะทำให้หลายๆคนติดใช้รองพื้นค่อนข้างเยอะวิธีการที่จะทำให้มัน long lasting จริงๆก็คือลงทีละบางๆถ้าอุปกรณ์มีแค่นี้ลงทีละบางๆทำยังไงฟองน้ำเปิดหน้าอันนี้ขึ้นมาอันนี้สีที่ใช้จะเป็นสีแบบนูกัตนะคะเดี๋ยวขอลองก่อนจะเป็นสีประมาณนี้ก็ค่อนข้างสว่างเลยทีเดียวคือทำยังไงก็ได้ให้มันบางลงอะค่ะแล้วให้มันเซตไปทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นเวลาแตะอย่ากดแบบแรงมากนะคะเนี่ยเรากดเบามากก็จะไม่ค่อยติดฝาฝั่งนี้ที่ให้ไว้สมมุติแตะขึ้นมาประมาณนี้เห็นหน้าเปียกๆไหมตรงนี้ค่ะแตะลงไปเหมือนคล้ายๆว่าต้องการให้มันเกลี่ยไปทั่วๆพับมากขึ้นนะคะเสร็จปุ๊บบนผิวเนี่ยอย่าปั๊มทันทีเราจะลากเหมือนตอนเราทารองพื้นเลยค่ะแต่ว่าตัวพับที่เขาให้มามันจะค่อนข้างนุ่มนะรู้สึกว่าลากแล้วมันไม่ได้แบบรู้สึกสบายโอเคชอบความรู้สึกนี้มากเลยการลากกดเนี่ยจะทำให้ทุกอย่างมันบางลงเหมือนตอนเราใช้ตัวแปรงเลยอะค่ะแต่ว่าอันนี้จะสบายกว่าพอลากไปแล้วก็รู้สึกว่าลากจนมันจะหมดแล้วเนี่ยจะลากให้ทั่วก่อนทำเหมือนเดิมเลยคือลากไปบริเวณที่ไม่ใช่ด้านในแต่ว่าลากตรงตาขาวด้านหลังก่อนตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่สามารถรับน้ำหนักรองพื้นได้มากที่สุดนะคะเวลามันหลุดเวลามันเสื่อมสภาพอะไรเงี้ยตรงนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาค่ะแต่ด้านในเนี่ยจะหนาไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นตอนที่มันจะหมดจากอันนี้แล้วอะค่ะเราค่อยมาลากด้านในทีนี้การปกปิดด้านในมันก็จะได้ตัวที่หนืดขึ้นแล้วก็มีความบางลงทำทีละครึ่งให้ดูนะเสร็จปุ๊บพอทุกอย่างมันหมดออกจากพับคุชชั่นแล้วเนี่ย
ตอนนี้มันแห้งใช่ปะแต่มันก็ไม่พอใช้ทิชชู่พับแล้วก็ปั๊มออกให้มันรู้สึกว่าเหลือแต่ฟองน้ำเปล่าๆการตบตรงนี้ค่ะไม่เป็นการที่ตบลงผิวนะคะไม่ได้ตบลงกระดูกตบที่ถูกต้องมันจะต้องมีเสียงนิดนึงนะคะวิธีการนี้มันจะทำให้อะไรต่างๆมันเซ็ตตัวได้ไวขึ้นแล้วก็ long lasting มากขึ้นนะคะส่วนใหญ่พอใช้คุชชั่นแล้วก็ชอบบ่นกันว่ามันแบบมันติดแมสหรือว่ามันมีความแบบไหลได้ง่ายอะไรเงี้ยค่ะเป็นเพราะว่าบอกแล้วว่าความคุชชั่นบางทีเราเห็นจากภาพโฆษณามันปั๊มแล้วมันหายไปแต่วิธีการใช้จริงๆให้ถูกต้องถ้าทำถูกมันก็จะไม่ไหลนะปั๊มไปจนถึงเมื่อไหร่ก็ลองดูเวลาทำทีละครึ่งหน้านะนี่ด้านที่ไม่ได้ทาก็จะยังมีแดงๆอยู่แล้วก็ด้านที่ทาไปแล้วก็จะเห็นว่าโอเค coverage มันขึ้นมาแล้วแล้วก็การโทนอัพผิวความเกลี่ยอะไรต่างๆมันก็ขึ้นมาพอสมควรเสร็จปุ๊บเราก็ต้องเช็คค่ะเหมือนเดิมใช้นิ้วแตะลงไปบนผิวถ้าไม่มีรอยนิ้วมือหลุดก็คือว่าโอเคแล้วแปลว่าสิ่งที่เราทาลงไปค่ะมันแนบสนิทกับผิวแล้วทีนี้พอเทียบกัน2ฝั่งเราก็จะเห็นว่าฝั่งที่ไม่ได้ทาเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ส่วนฝั่งที่ทาไป coverage มันขึ้นมาแล้วนะแต่ความขึ้นมาแล้วตรงเนี้ยติดอยู่กับผิวไม่หลุดแสดงว่าเราได้แล้วอันนี้ได้ใช้แล้วเราจะทำแบบนี้ค่ะ1เลเยอร์ไปก่อนแล้วก็เราจะไปแต่งตากันให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเก็บกันอีกรอบนึงนะคะทำวิธีการเดียวกับรองพื้นเลยอย่างเงี้ยจะทำให้การใช้คุชชั่นของเราเกิดประสิทธิภาพมากขึ้นโอเคต่อไปนะคะเป็นการใส่สร้อยซึ่งไม่เกี่ยวกับการแต่งหน้าแล้วลุคมันจะได้ชัดๆไงอันนี้แล้วกันเนาะนึกถึงเพลงนั้นเลยมู่หลานสร้อยพันคอที่แวววาวลืมวันนี้ตาเราเนี่ยอยากให้ดูมีความวอร์มเพราะว่าด้วยการแต่งตัวด้วยอะไรต่างๆตั้งใจมาแล้วว่าเอาใจคนวอร์มนิดนึงแล้วกันนูดเบจที่ไม่ใช่เบจชมพูเบจแบบวอร์มได้คือส่วนตัวเรานะหลังๆที่เราใช้ตัว personal color มาแล้วสักพักหนึ่งเรื่องนี้จริงๆจะต้องเป็นเรื่องที่รู้สึกว่าเวลาที่เราจะทำอะไรตัวเองตั้งต้นที่ความเป็นคูลโทนก็จริงนะแต่ก็การข้ามไปในสิ่งที่มันไม่ใช่สีของเราในวันนั้นตอนนี้ก็ไปตกตะกอนมาแล้วว่ามันสามารถทำได้โดยการอย่างเช่นข้อแรกคือการแก้ที่ต้นทางนะคือแก้ตัวสีผิวให้มันมีความกลางที่สุดตัดเหลืองตัดแดงให้ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวรองพื้นเราก็ลงไปแล้วก็มีการปกปิดตัวสีเดิมไปได้ประมาณนึงสีปลายทางที่เราจะใช้มันก็จะทำให้ไปใช้สีที่ตรงข้ามกับตัวเองได้มากขึ้นคือขยับเข้าไปใกล้มากขึ้นแต่มันก็อาจจะยังมีสีบางสีที่แบบอยู่ไกลเกินเอื้อมไปอีกอะไรเงี้ยค่ะแต่มาลองดูว่าวันนี้ความวอร์มที่เราสามารถทำได้มันจะเป็นออกมาประมาณไหนแต่ว่าเริ่มต้นที่ใส่คอนแทคเลนส์ไปแล้วนะคะก็คือคอนแทคเลนส์ตัวนี้จะเป็นสีเขียวๆหน่อยตัวสีเขียวตรงนี้ค่ะมันก็จะกินไปได้ดีกับลุคที่ดูวอร์มนิดนึง2อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะใช้ผสมกันค่ะเราจะคืออย่างตัวนาอันเนี้ยจะมีความเป็นเนื้อเหมือนคอนซีลเลอร์สว่างๆเลยแล้วก็ตัว 3CE ค่ะจะมีพื้นของสีส้มๆเม็ดสีสดๆเพื่อกดสีตาช้ำๆให้เรานิดถ้าหากใช้เปล่าๆตัว 3CE จะมีความสีเข้มขึ้นค่อนข้างมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวพอเราแต่งไปเราจะเห็นว่ามันสดขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็เลยจะใช้ผสมกับนาสตลอดเพื่อว่าให้สีมันกดกันแต่ถ้าสมมติว่าใครมีสีที่อ่อนกว่านี้ล่าสุดเขาออกสีใหม่นะคะเป็นสีอ่อนมากซึ่งยังไม่มีก็จะใช้อันนั้นอันเดียวเลยก็ได้แต่ส่วนตัวบางทีพอไปเจอคนที่แบบผิวสว่างมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็บริเวณดวงตาเขาอาจจะไม่ได้มีรอยช้ำเยอะจะใส่อันนี้ให้น้อยลงกว่ามากๆก็รู้สึกว่าก็ต้องใช้ผสมกัน2ตัวตลอดเพราะตัวนี้จะขาวไปเลยถ้าใช้อันนี้เดี่ยวๆรู้สึกว่ามันปิดบริเวณช้ำๆได้ไม่ค่อยหมดก็เลยจะเอามาผสมกันเดี๋ยวใช้2สีนี้นะคะผิวใครที่เป็นผิวแบบมิวขึ้นเลย MUTED ก็คือมีความดัสตี้อยู่ในผิวก็ต้องเคลียร์ผิวก่อนทาไปให้มันติดโคนขนตาให้หมดก่อนนะคะแล้วก็ไล่ขึ้นไปตรงๆก็คือจะไม่มีหัวเข้มกว่าหางหรือคัดเบ้าหรืออะไรเงี้ยอันนี้จะเน้นความไอ้นี่อยู่ตรงโคนขนตาทั้งหมดเลยแล้วก็บางต้องอันที่เบสิก101มากเกี่ยวกับการทาอายแชโดว์แล้วก็เกลี่ยตรงหัวตาให้มันออกมานิดนึงใช้แป้งเล็กลงหน่อยก็ได้ตรงหัวตาตรงนี้สีมันจะชอบหายไปค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องให้มันกินออกมานิดนึง
อันนี้คืออันเดิมๆนะคะ ใช้แบบหมดแล้ววันนี้จะกรีดตาแบบว่ายิงขึ้นนิดนึงแล้วกันแบบเท่ๆปกติที่แบบเขียนตามรูปตาปกติใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราจะกรีดตาให้มันยกหางตาขึ้นนะคะบางทีมันจะไปได้เรื่องของอารมณ์ในทางแฟชั่นนิดนึงนะคือจะได้ความเฉียวได้เส้นตาที่ยกขึ้นมันจะได้เรื่องของพลังแต่ว่าถ้าจะเอาเรื่องของการขยายหรือว่าแก้ไขรูปตาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันจะต้องเป็นเส้นลงนิดนึงมันถึงจะได้การขยายรูปตาตามธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้ามันเป็นเส้นขึ้นเนี่ยมันจะได้เรื่องความเฉียวมากกว่าแต่ว่าวันนี้เราก็เอาแบบนั้นเวลาเขียนก็อย่าดึงหนังตานะคะก็เวลาที่เราจะกรีดเพื่อยกหางตาขึ้นนะคะส่วนหัวเนี่ยเราจะพาเส้นลงไปต่ำนิดนึงเนาะอาจจะไปต่ำถึงวอเทอร์ไลน์เลยก็ได้แล้วก็ค่อยๆเทขึ้นมาช่วงหางเนี่ยวอเทอร์ไลน์เราก็จะไม่ยุ่งละก็จะพยายามยกขึ้นไปเลยยิ่งช่วงหางก็ตามทฤษฎีเดิมนะคะก็คือจะทำงานอยู่บนเปลือกตาไปเลยเพื่อทำให้เส้นมันยกขึ้นไปเรื่อยๆต่อไปก็เป็นขนตาค่ะลึงขนตาเสร็จแล้ววันนี้ติดขนตาล่างนิดนึงด้วยนะคะเทคนิคก็กลับไปดูคลิปที่ทำเดทลุคเหมือนเดิมแต่ว่าอันนี้จะมีแบบติดขนตาปลอมเพิ่มนิดหน่อยแล้วก็เอาแหนบมาแบบว่าจับมาสคาร่าแล้วมาจับทำให้แบบว่าดิเมนชันมันแบบพุ่งขึ้นนิดนึงจะลองอันนี้ก่อนตัวสีเข้มอันนี้เป็นสีเบจ3นะคะทาเป็นดอลลี่อายนิดนึงค่ะไปตรงถุงใต้ตาค่ะถัดจากแนวขนตาไปนิดนึงตัวดอลลี่อายเนี่ยเรารู้สึกว่าวันที่จะแต่งลุคที่มันมีความแบบพุ่งนิดนึงอะถ้ามันมีอายไลเนอร์ที่ขยายยาวออกไปขนาดนั้นอะพอเมื่อไหร่ที่เรามีกล้ามเนื้อดอลลี่อายมารองรับปุ๊บจะรู้สึกว่าความโตที่มันออกไปมันแบบมันเกิดขึ้นจริงอะอันนี้จะเป็นสีที่ขาวขึ้นนะคะจะทาเฉพาะช่วงกลางๆแล้วก็ช่วงหัวแล้วก็จะใช้แปรงเปล่าๆนะคะเกลี่ยนิดนึงให้มันแบบเนียนๆหน่อยแต่ว่าเนื่องจากตัวดินสอพวกดินสอพวกนี้เขาจะเรียกว่าดินสอคอนซีลเลอร์ค่ะคือมันก็จะเป็นเนื้อเหมือนคอนซีลเลอร์แต่ว่าจะแห้งกว่าปกตินิดนึงเวลาที่เราจะแบบสมมติเขียนคิ้วหรือว่าเขียนอายไลเนอร์หรืออะไรที่มันมีความครีมมากๆแล้วกลัวมันจะไหลเราจะใช้อะไรประเภทนี้ค่ะมาแบบบล็อกขอบไว้นิดนึงมันก็จะแห้งขึ้นแล้วก็ไม่เลนอย่างพวกแบบลิปไลเนอร์พวกนี้ก็เหมือนกันตอนนี้ไฟค่อนข้างใกล้มากๆค่ะปกติแล้วอะถ้าใครอยากได้หน้าวาวๆในรูปภาพอันนี้เป็นทิปส์นะก็พาตัวเองเข้าไปหาแหล่งกำเนิดแสงพอไฟมันใกล้ขึ้นหน้ามันก็จะวาวค่ะแต่อย่างตอนนี้มันเป็นแสงสตูแหละมันก็จะมีความแบบไฟใกล้แต่ว่า texture ผิวที่ได้อะค่ะมันไม่ได้เป็นวาวแบบว่าเหนอะตรงนี้จะแบบเนี่ยจับไปได้เลยก็จะรู้สึกว่าไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันติดอะไรออกมาเลยอะแบบปกติแล้วก็มองด้วยตาเปล่าจริงๆอะมันไม่ได้วาวขนาดนั้นอะเสร็จขั้นตอนของตาปุ๊บเราก็จะเขียนคิ้วกันนะคะโอเคเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะกลับมาที่คุชชั่นอีกรอบหนึ่งนะคะตัวคุชชั่นเนี่ยรอบนี้เราก็จะใช้พัฟเนี่ยตบไปก่อนมันอาจจะมีความวาวเกิดขึ้นระหว่างตอนที่เราทำแต่จริงๆก็ยังยืนยันคำเดิมว่ามันไม่ได้แบบไม่ได้รู้สึกว่ามันเลยนะคือจริงๆความวาวหลายๆครั้งมันเกิดขึ้นอาจจะไม่ใช่เพราะน้ำมันนะคะแต่เป็นเพราะว่านั่นแหละอย่างแหล่งกำเนิดแสงที่พูดไปกับอีกเรื่องหนึ่งคือคนเราสามารถมีผิวที่เป็นผิวแมตต์ตามธรรมชาติได้นะคะผิวเหมือนลูกพีชเหมือนผลไม้อะพวกนี้จะเป็นเหมือนมีขนอ่อนๆกรองอยู่อะตอนที่แดดส่องไปอะแทนที่มันจะรีเฟล็กเป็นเหมือนลูกเชอร์รี่แววๆอะมันก็จะเป็นแบบอะไรที่มันหยุ่นๆนะคะเพราะฉะนั้นอะต่อให้แสงอยู่ใกล้มากๆหรือว่าทาอะไรฉ่ำๆบางทีเอฟเฟกต์ความวาวที่ได้ก็จะได้ต่างกันแต่โดยส่วนตัวเราจริงๆแล้วตัวเนื้อผิวเราอะเป็นคนที่มีเนื้อผิวค่อนข้างวาวพอสมควรคือเนื้อผิวสะท้อนแดดอะค่ะแต่ว่าก็มีขนเหมือนกันพอยิ่งลงมาอยู่กับไฟที่มันใกล้ๆขนาดนี้มันก็เลยจะรู้สึกว่ามันวาวขึ้นได้ง่ายคือเป็นคนคอนทราสต์สูงนั่นเองความแวววาวตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในคอนทราสต์ที่จะทำให้เราดูชาร์ปขึ้นได้อะค่ะแต่ว่าเรื่องของคอนทราสต์เนี่ยเราจะอธิบายในคลิปแยกต่างหากให้อีกทีนึงนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้ถ้าเราลองจับผิวดูเนี่ยจริงๆมันไม่ได้มีอะไรติดมือออกมาเลยก็
จะใช้พัฟเปล่าๆอะค่ะตบก่อนตบให้แบบระหว่างที่เราแต่งหน้าไปอะไรไปจริงๆถ่ายจริงเนี่ยใช้เวลาหลายชั่วโมงเนาะก็มันก็อาจจะเกิดแบบaccess อะไรใดๆเกิดความมันอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาแต่มันก็ไม่ได้มีขนาดนั้นนะแล้วเราก็จะเติมอีกรอบเหมือนตอนที่เราสอนลงรองพื้นปกติเลยแพ็คขึ้นมาเบาๆค่ะแล้วก็นี่นะแล้วก็ป้ายเสร็จปุ๊บก็รูดเพื่อเติม coverage ให้ได้มากขึ้นทำไปรอบนี้ก็รูดไปให้ได้ทั่วหน้าเลยนะคะแล้วก็จนกว่ามันจะหมดออกจากฟองน้ำรอบนี้เลยค่ะคืออย่างตัวคุชชั่นน่ะมันจะทำให้เราได้ความฉ่ำประมาณนึงอยู่แล้วอะค่ะแต่ตัวนี้เนี่ยก็เป็นความแบบว่าไม่ได้แมตต์ขนาดนั้นนะเราว่ามันมีความแบบติดผิวอยู่พอสมควรเหมือนกันแต่ถ้าถอยไปใช้แสงธรรมดาแสงที่ไม่ใช่แสงสตูตอนนี้ผิวที่ได้ก็จะเป็นแบบว่าเซมิแมตต์อะไม่ได้เป็นแบบว่าแมตต์แห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เรื่องความติดผิวนี่เราว่ามันก็ติดแบบติดแล้วเลยอะเพราะว่ายิ่งบวกกับวิธีการที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ค่ะต่างๆอะไรมันก็จะ long lasting มากขึ้นเสร็จแล้วก็ใช้ทิชชู่แห้งเหมือนเดิมนะคะซับออกซับให้เหลือแบบน้อยที่สุดเลยอันนี้เป็นการตบลงที่ผิวนะคะอันนี้เป็นการตบเบาเอาเฉพาะผิวสอนตบฟองน้ำแล้วกันปกติหลายๆคนจะแบบว่าบอกหาต้องแบบตบแรงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการตบลงที่ผิวมันจะใช้แค่ข้อมือแล้วก็เสียงมันจะดังเนื่องจากว่าเราแปะแล้วก็ทั้งหน้าทั้งอันเนี่ยมันโดนผิวพอดีมันก็เลยดังเหมือนเราตบมืออย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าหากว่าเราไปเด้งมันอย่างเงี้ยเด้งให้มันแอนนะคะตบไปมันก็จะไม่ดังมันจะเป็นการเพรสมากกว่าซึ่งตัวเนี้ยจะไม่ได้ต้องการการกดแล้วอะค่ะแต่ว่าใช้การตีให้มันเกิดลมอะอย่างเงี้ยมันก็จะเซตตัวเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นการที่เราเปิดพัดลมมันก็ช่วยนะเอาจริงๆถ้าอยากจะตีให้มันถูกจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นฟองน้ำอันใหญ่หรือฟองน้ำประมาณนี้เนาะเวลาเราตีลงไปอะค่ะเราจะตบให้โดนผิวใช้มือเนี่ยเกรงข้อมือแล้วก็แปะลงไปไม่ได้ใช้ผิวเป็นตัวทำสปริงถ้าผิวเป็นตัวทำสปริงก็คือว่าเรากดลงไปเนี่ยเราใช้มือเราใช้ผิวเป็นตัวดีดแต่ว่าเนี่ยเราเหมือนแบบเกรงข้อมืออย่างเงี้ยค่ะผิวจะอยู่ที่เดิมส่วนเวลาที่เช็คว่าตบถูกหรือเปล่าถ้าตบแรงจะเป็นอย่างนี้อันนี้เห็นปะทุกอย่างแบบสั่นหมดเลยอะแบบคอเคอก็สั่นนี่เป็นการตบลงกระดูกนะคะถ้าตบลงผิวมันจะไม่มีอะไรสั่นเลยถ้าตบผิดจะเกิดอะไรขึ้นไหมก็พอสมควรค่ะถ้าหากว่าเราตบฟองน้ำผิดเป็นการตบลงกระดูกหรือว่าทำให้มันแอนแล้วตบลงไปอย่างเงี้ยค่ะตัวพัฟหรือว่าตัวฟองน้ำที่เราใช้อะมันจะไปขุดตัวสิ่งที่เราทาไปแล้วออกเพราะฉะนั้นก็ทำให้มันแตะผิวให้ได้น้อยที่สุดนะคะแล้วก็แบบเน้นแบบอย่างเงี้ยค่ะมันแพ็คไปเรื่อยๆทีนี้ตอนที่เราจะเช็คอะค่ะว่ามันได้หรือยังก็คือทำเหมือนเดิมเมื่อตอนนี้ coverage มันก็ขึ้นมาแล้วถูกปะแต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งนี้มันจะ long lasting กับเราไปตลอดทั้งวันก็นิ้วเหมือนเดิมค่ะกดลงไปซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะกดลงไปเลยแล้วก็ลองเอานิ้วออกถ้าไม่มีรอยนิ้วมือหลุดโบออกมาเนี่ยก็แสดงว่าได้แล้วก็คือสิ่งนี้ติดอยู่กับหน้าเราแล้วเพราะฉะนั้นการกดแพ็คอย่างเงี้ยด้วยฟองน้ำเปล่าๆอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นตัวสำคัญมากๆที่จะทำให้ทุกอย่างมัน long lasting ขึ้นก็ลองไปฝึกใช้ดูนะนี่พยายามงัดกลเม็ดทุกอย่างที่มันพอที่จะอัดแอปตัวทฤษฎีของเราเองกับตัวการใช้คุชชั่นให้มันเข้ากันให้ได้แล้วก็อย่างหลายๆคนรู้ว่าปกติอะคุชชั่นเนี่ยพอมาถามเราว่าแบบตัวไหนดีก็จะตอบไม่ค่อยได้เพราะว่าส่วนมากเนี่ยเราจะใช้วิธีการด้วยบางคนบอกว่าเคยใช้อะไรมาแล้วมันหลุดมันอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วถ้าลองเปลี่ยนวิธีการดูอะค่ะสิ่งที่เราใช้อยู่มันอาจจะเสริมประสิทธิภาพให้มันติดแน่นมากขึ้นก็ได้ลองดูแล้วกันแต่ตอนนี้ทุกอย่างมันก็แบบติดแล้วอะแล้วก็แบบไม่หลุดแล้วเลยอะแบบเนี่ยถ้ามันไม่ได้ถ้าสมมติจริงๆความฉ่ำประมาณนี้ถ้าสมมติย่ำนิ้วลงไปหรือว่าแค่แบบบังเอิญแบบแต่งตาดัดขนตาทำอะไรอยู่อะค่ะมันก็จะหลุดเป็นรอยนิ้วมือถูกปะแต่ว่าถ้ามันแตะแล้วมันก็คือแบบมันคือติดแล้วเราจะไปต่อกันที่คอนทัวร์แล้วก็บลัชออนนะวันนี้จะแบบว่าขั้นตอนเยอะนิดนึงตัวคอนทัวร์วันนี้จะใช้เป็นสีประมาณนี้นะคะเพราะว่าตัวลุคที่เราจะทำเนี่ยจะพยายามทำให้มันออกมาดูแบบตุ่นน้ำตาลมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็ซัดไปเลยค่ะแปรงอันนี้ของจองแซมุนนะคะแต่เขาเขียนว่าแปรงคอนทัวร์อยู่แล้วนะซึ่งแปรงคอนทัวร์จริงๆอ่ะจะมีลักษณะหน้าแบนนิดนึงค่ะแต่ว่าตรงนี้จะทำเหมาะกับการใช้งานคือเขาสไลด์สอนใช้แปรงนิดนึงก็ได้คือปกติเขาจะสไลด์ตัวเนื้อแปรงอะค่ะให้มันมีขนเราใช้ได้ตั้งแต่ปลายตรงนี้จนถึงบริเวณนี้เลยพวกนี้เขาจะถนัดให้ใช้แบบอย่างเงี้ยได้ไม่ได้ใช้แบบนี้อย่างเดียวเนาะอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วการลงคอนทัวร์ในแบบนี้ค่ะเราจะเป็นการลงเพื่อให้มันแบบอยู่ในที่อ่ะจะไม่ค่อยเบลนเข้ามาขนาดนั้นนะคะ
แต่วันนี้เป้าหมายในการลงคอนทัวร์ของเราเนาะเราจะลงเพื่อเฟรมให้กรอบหน้าของเรามันดูวอร์มขึ้นนิดนึงเพราะว่าต้องการทำให้ดึงให้ลุคมันเป็นสีแบบดัสตี้หน่อยอยากจะให้หน้าหุบขนาดไหนก็สับเข้าไปเลยค่ะวันนี้ก็ขอกลางในแนวนี้เลยค่ะเข้ามาให้หมดยิ่งเป็นสีเทาๆแบบนี้นะถ้าใครอยากจะให้หน้าตัวเองดูเล็กลงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแนะนำว่าตัวสีเทาพวกนี้พอยิ่งมันเข้ามากลางหน้ามากๆมันจะทำให้หน้าเราดูแบบไม่ใช่สีเทาหรอกสีน้ำตาลแบบติดตุ่นๆแบบเนี้ยตอนที่เราจะทามันบริเวณเข้ามาใกล้หน้ามากๆค่ะถ้าเราไม่ได้จะใช้สีปลายทางให้มันสดใสมากอย่างพวกสีบัสออนหรืออะไรเงี้ยพวกนี้ก็ระวังนิดนึงมันจะทำให้หน้าเราแบบถ้ามันเข้ามาใกล้เกินหน้าเราจะดูหมองได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพยายามดันตัวไกลที่สุดให้มันเข้มขึ้นมันจะได้รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วมันคือสีคอนทัวร์นะมันไม่ได้เป็นสีของรองพื้นที่มันดูหมองอะไรเงี้ยพอตรงนี้มันมีดิเมนชันมีความเข้มมากขึ้นมันจะได้เข้าใจว่าอ๋อมันเป็นสีที่มาจากเงาอะไรเงี้ยค่ะเราจะพยายามสับตัวกรอบด้านนอกเนี่ยให้มันชัดกว่าก็คือถ้าสมมติถ้าเป็นช่วงกลางตรงเนี้ยด้านนอกเราจะสับตรงใต้กลางตรงนี้ก่อนให้มันเข้มขึ้นแล้วค่อยๆขยับเข้ามาแล้วก็หน้าตรงแต่ว่าสับไปเท่านั้นแค่อยากให้มันมีเงาเฉยๆเดี๋ยวเราจะปล่อยผมไงมันก็จะแบบเวทเอาแล้วกันถ้าปล่อยผมลงมาก็จะไม่ต้องทำเยอะแล้วก็คอนทัวร์จมูกไว้ก่อนเลยจมูกวันนี้นะคะเราก็จะเฉดแบบเดิม ให้มันมีความแบบกว้างออกนิดนึงค่ะแต่ว่าแค่เปลี่ยนตัวสีมาใช้เป็นตัวสีคอนทัวร์ปกติค่ะเพราะวันนี้เราจะต้องการให้ลุคมันเป็นสีมิวต์เป็นแบบกึ่งน้ำตาลตุ่นๆอยู่แล้วค่ะเราก็เลยไม่ได้พยายามใส่สีสดๆลงไปมากเพราะว่าอยากให้ตัวสีสดมันไปอยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่อย่างเช่นสีแก้มสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะใช้เพื่อทำไฮไลท์จมูกนะคะแล้วก็จะวางลงไปบริเวณตรงนี้ไม่อยากให้จมูกดูยาวมากแต่ลุควันนี้มันจะเซ็กซี่ได้นิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นคือถ้าอยากให้จมูกมันแคบกว่านี้มันก็ทำได้แหละแต่ส่วนตัวพอแล้วก็จะเอาแบบกลางๆอยากให้ดูมีความเป็นฝรั่งขึ้นนิดนึงเราต้องกางช่วงตรงนี้นะเฉพาะหัวตาตรงนี้ออกหน่อยแบบหน้าเนียสเตทนิดนึงคือโดยส่วนมากคนไทยเราจะชอบมีตรงนี้เนาะมีเดฟบริเวณหัวตาตรงนี้บุบลงไปอะค่ะมันเลยทำให้แบบอะไรต่างๆบนหน้าเราอะถ้าเทียบกับคนเกาหลีจริงๆอะเวลาเราทาอะไรลงไปอะใช้ทฤษฎีเขาใช้สีเหมือนเขาทุกอย่างแต่อาจจะรู้สึกว่าทำไมมันดูไม่ดูสว่างตาเท่าที่แบบว่าเราเห็นบนผิวเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นเพราะว่าเราส่วนหนึ่งเรามีเดฟอะค่ะเดฟคือความลึกต่างๆบนใบหน้าส่วนมากที่เราเห็นชัดๆเลยนะจะอยู่บริเวณหัวตาตรงเนี้ยเราก็เลยจะชอบเอาคอนซีลเลอร์ตรงเนี้ยไปกางให้มันมีความสว่างขึ้นอันนี้จะเข้าสู่สเตจของการพยายามปรับโครงหน้าแล้วนะคะพอตรงนี้มันสว่างขึ้นปุ๊บอะมันจะเปลี่ยนการมองเห็นนิดนึงไม่ได้บอกว่าโครงเดิมมันไม่ดีนะแต่ก็รู้สึกว่าก็เปลี่ยนบ้างบางวันจะได้เห็นเราในแบบลุคอื่นๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วก็จะใช้ฟองน้ำอันเดิมก็ได้ค่ะที่อยู่ในตลับอันนี้ค่ะบีบนิดนึงไม่ต้องแตะอะไรขึ้นมานะคะเก็บเข้าไปรอบๆตรงนี้เลยค่ะให้มันเนียนเข้ากับตัวคอนทัวร์ที่เราทำไปแล้วตบให้มันอยู่นิดนึงแล้วก็บริเวณกรอบของคอนทัวร์ที่ทำไปถ้ารู้สึกว่ามันกินเข้ามาโดนหน้าแก้มเกินก็ค่อยๆเก็บกลับเข้าไปนิดนึงค่ะตัวสีแก้มก็จะมีความวอร์มๆนิดนึงนะแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นสีแบบคอรัลก็คือจะเป็นส้มในเวอร์ชั่นที่ผสมชมพูมาแล้วนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะรอบนี้เราก็จะปัดไปจริงๆจะปัดปังข้างหน้าก็ได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวมันจะคิ้วไปนิดนึงก็เลยจะหลบมาข้างๆหน่อยการหลบมาปัดแก้มบริเวณด้านข้างตรงนี้ค่ะเราจะเห็นว่าตอนเนี้ยรอบจมูกมีสีของคอนทัวร์รอบตามีสีตาตรงบริเวณตรงนี้ค่ะก็จะกลายเป็นส่วนที่สว่างมากๆเพราะฉะนั้นนะคะการปัดสีแก้มแบบปังเข้าไปตรงนี้มันจะเหมือนแบบหนึ่งมันทำให้แก้มบุบถ้าหากว่าสีนั้นมีความดีฟไปกว่าผิวของเราอะไรเงี้ยปัดแบบปลอดภัยก็จะกระเถิบมาข้างๆนิดนึงแต่ว่าถ้าวันไหนที่เราสามารถใช้ตัวสีแก้มแล้วมันออกมาเป็นแบบสีพาสเทลพ็อปแบบ
เต็มเนื้อได้พอดีอ่ะสีนั้นจะสามารถทาบริเวณหน้าแก้มได้นะแล้วก็ที่เหลือปลายแปรงก็จะปัดไปตรงส่วนที่รู้สึกว่ามันอาจจะพ็อปออกมาเป็นสีขาวๆเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอย่างบริเวณรอบท้องคิ้วตรงนี้ถ้ารู้สึกว่ามันพุ่งไปนิดนึงก็เอาตรงนี้ไปกดกลับได้นะคะส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบลงต่างๆให้มันสว่างไปก่อนเลยแล้วเราก็ค่อยผลักมันกลับไปในขั้นตอนของการลงฝุ่นต่างๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าฝุ่นพวกนี้มันจะสร้างการ์เดชั่นให้เราได้ดีกว่าการที่เราแบบไปใช้รองพื้นหรือว่าใช้คุชชั่นเหลือสีต่างๆให้มันครึ่งกลางๆแต่แรกอะเพราะฉะนั้นเวลาใช้ผลักให้มันสว่างไปเลยมันจะทำให้สีสันปลายทางพวกนี้ลงไปแล้วมันเห็นได้ชัดเจนกว่าแล้วพอตอนนี้พอสีมันได้ตามที่เราจะเอาแล้วอะค่ะส่วนที่เหลือเราก็จะค่อยไปผลักให้มันหายแบบหายพุ่งหายคอนทราสต์สูงไปนิดนึงอะก็รอบตานิดนึงนะคะตรงไกลๆเราก็จะเติมให้มันเชื่อมกับสีไอ้นี้ไปนิดนึงเพราะว่าตอนแรกอะสีมันอาจจะวอร์มมากๆไปเลยอะค่ะแต่ถัดออกมาไกลๆเราสามารถเติมพวกนี้เข้าไปได้หน่อยมันจะได้เชื่อมกับอุณหภูมิของแก้มของคอนทัวร์อะไรต่างๆที่เราวางเอาไว้นิดนึงอะค่ะตอนนี้คิดว่าจะใช้สีเดิมนะคะปัดให้แบบจมูกมันแดงขึ้นนิดรู้สึกว่าลุคมันน่าจะเป็นแบบอดไม่ได้อะอยากจะดูแบบว่าจึ้งๆนะวันนี้แต่ว่าขอแบบคิ้วขึ้นนิดนึงค่ะเสร็จแล้วเราก็จะมาทาปากกันนะคะก็เอาเบบี้ไวท์พันนิ้วแล้วก็ขัดตัวเดดเซลออกนิดนึงบางทีมันมีลิปมันที่เราทาไว้อะแต่งไอพูดไปมันก็จะมีคราบน้ำลายอะไรเงี้ยก็วนๆออกเบาๆเบลอนิดนึงใช้ดินสออันเดิมก่อนนะคะนี่จะเป็นดินสอคอนซีลเลอร์อยู่นะคะเนื้อสีลิปที่ทาในวันนี้ค่ะจะเป็นสีที่ค่อนข้างตุ่นนิดนึงก็จะแบบถ้ามันตุ่นจนนเราโหยไปหมดเลยอ่ะกลัวจะแบบเบลนกับข้างปากไปหน่อยแล้วก็จะมีเอาตัวคอนซีลเลอร์มาวางบล็อกไว้หน่อยซึ่งตัวคอนซีลเลอร์ที่เลือกใช้จะต้องเป็นสีแบบว่ามีความเข้มกว่าปกตินิดนึงนะเข้มกว่าผิวเราอะแนะนำว่าถ้าใครซื้อใช้เองก็ทาไปบนปากได้เลยนะคะเพราะว่าตัวเนื้อมีความแมตต์มากๆแล้วก็เป็นแมตต์ที่แบบเนื้อบางๆอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะนวลๆลงไปอย่างนี้เลยคือถ้าเราใช้แปรงพยายามที่จะฝนมันขึ้นมาค่ะสิ่งที่ได้มันจะขึ้นมาน้อยมากเลยก็เลยแนะนำว่าให้เอาตัวนี้ค่ะเบลนไปบนปากได้เลยแล้วนี่ก็เป็นลุคที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ก็เป็นลุคที่ใช้สีสันค่อนข้างวอร์มกว่าปกติมากๆแล้วก็พยายามที่จะเกลี่ยอายไลเนอร์ให้มันดูแบบว่าตาชี้ขึ้นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองดูนะคะว่าชอบไหม